กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเด็กเมืองกรุงคนหนึ่งเดินทางไปหาแม่ที่จังหวัดเลยเขาชื่อว่าออสแต่แล้วก็ดันถูกรถโดยสารทิ้งไว้กลางทางโดยไม่ได้ตั้งใจโชคร้ายที่เขาลืมทั้งโทรศัพท์และกระเป๋าต่างๆไว้บนรถจะติดต่อใครก็จำเบอร์ไม่ได้และที่สำคัญเขาเหลือเงินติดตัวเพียงแค่180 บาทซึ่งหากจะหารถโดยสารประจำทางเข้าไปเมืองเลยนั้นก็จะต้องรอไปจนอีก1 วัน2 คืนข้างหน้าออสพยายามคิดที่จะหาวิธีอยู่รอดด้วยเงินเพียง180 บาทซึ่งแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยเขารู้สึกท้อแท้และเหนื่อยล้าจนสลบลงข้างทางเมื่อตื่นขึ้นมาเขาก็ได้พบกับแม่มดใจร้ายใช่ไหมครับงั้นก็เจ้าหญิงรอครับฟังก่อนออสก็ได้พบกับก้าเด็กอีสานลูกชาวนาวัยเดียวกันซึ่งได้ช่วยเขาเอาไว้เมื่อออสตื่นขึ้นก้าไม่รอช้าพันทักออสด้วยความเป็นมิตรว่าเป็นหยังบอทั้งสองคุยกันไปไม่นานเมื่อก้ารู้ถึงปัญหาที่ออสกำลังเจอเขาจึงไม่รอช้าได้บอกกับออสไปว่าไปบ้านเฮาก่อนบอก็รถซี่มาก็ต้อง2-3 มื้อพี่เตอร์ครับพี่เตอร์ทำไมต้องรอรถอีก2 วันหรอครับมันอยู่นอกเส้นทางจ้ะงั้นแม่ออสไม่ออกตามหาหรอครับคือมันเป็นนิทานจ้ะต่อเลยนะเนี่ยออดล้อบ้านเฮาน่ะเฮ็ดตัวตามสำบายรถแล้วทำไมไปแขวนเสื้อเมืองนั้นน่ะอ๋อเอาไว้กันพี่แม่ไม้บ่ต้องห่วงบ่ไทยแน่นอนและในช่วงนี้พ่อและแม่ของก้าก็ไม่อยู่บ้านเพราะต้องออกไปทำธุระในเมืองพอดีความกังวลของออสเริ่มสั่งสมขึ้นเรื่อยๆทั้งสภาพบ้านที่ดูโทรมจะถึงมื้ออาหารสักมื้อก็ต้องออกไปหาผักและสัตว์กลับมาทำกินเองจะปวดเข้าห้องน้ำก็ต้องออกไปในป่าพร้อมกับจอบเล่มหนึ่งจะอาบน้ำก็ไม่มีน้ำอุ่นๆเหมือนในเมืองให้อาบตกกลางคืนก็ไม่มีแอร์เย็นๆให้ใช้ทุกๆครั้งที่ออสถามก้าว่าจำเป็นไหมที่ต้องออกไปหาอาหารเพื่อทำให้ตัวเองลำบากมากขนาดนี้ก้าก็ได้เพียงแต่บอกว่าเขาต้องพอเพียงเข้าไว้ทำอะไรอยู่อะก้าตื่นแล้วตีหัวฮะหัวกลับไปบ่ลูกออดหั่นเนาะแล้วนั่นทำอะไรอยู่อะหาปลาขุดดินหาปลาเนี่ยนะเงินแล้วเช้าวันนั้นก้าชวนออสออกไปหาปลาตกบ่ายก็พาออสเอาขวดที่เขาเก็บสะสมไว้ไปขายซึ่งการหาขวดเป็นกิจวัตรยามว่างที่ก้าทำอยู่ตลอดแต่เมื่อคุณพี่ที่รับซื้อขวดทักก้าว่าป่านี่คือซีด้วยเหรอเนาะเก็บขวดมาขายเสมอเอาโลดบ่แม่นได้เงินเป็นพันละบ่อ๋อได้ยินเช่นนั้นจึงอดสงสัยไม่ได้ว่าถ้าก้ามีเงินมากขนาดนั้นแล้วจะใช้ชีวิตให้มันลำบากแบบนี้ไปทำไมตกเย็นเบ็ดที่ก้าและออสปักทิ้งไว้ก็จับปลาแทบไม่ได้สักตัวเมนูในคืนวันนั้นจึงเป็นต้มปลาที่ไม่มีปลากาเห็นออสเริ่มเงียบไปจึงรีบชวนออสไปนอนดูดาวบนแคร่ไม้ไผ่กลางนาซึ่งเป็นที่ประจำของกล้าด้วยความรู้สึกอัดอั้นของออสจึงตัดสินใจถามก้าไปว่ากล้าคือที่เป็นอยู่นี่เรียกว่าพอเพียงหรอแท้ๆบ้านเฮาก็บ่ได้รวยหลายหรอกฐานะก็บ่ค่อยดีแถมยังมีหนี้อีกยังประหยัดซอยกันได้ก็ต้องประหยัดนะก็ลำบากแย่เลยดิบ่เฮาก็บ่ได้ลำบากแต่เฮาก็ต้องใช้เฮาที่มีเฮาก็พยายามเฮ็ดให้มันดีขึ้นอยู่ว่าแต่ดาวที่นี่สวยยังไงนะในเมืองบ่มีติก็มีแต่มันไม่ชัดขนาดนี้เฮาว่าในเมืองบ่น่ามีที่กระซื้อนะอันนี้เฮ้ยตัวทีนั้นก้ารู้สึกผิดนิดๆที่พาออสมาลำบากแต่ออสก็ยังรู้สึกดีใจที่ก้าได้ช่วยเขาเอาไว้เช้าวันรุ่งขึ้นก้าพาออสขี่จักรยานไปดูภูเขาไฟฟูจิเมืองเลยที่ภูป่าเปาะหลังจากนั้นก้าก็พาออสไปส่งที่ท่ารถเมื่อถึงท่ารถทั้งสองบอกลากัน
กล้าให้ตุ๊กตาดินเหนียวของเขากับออสเป็นที่ระลึกก่อนที่ออสจะกลับเมื่อออสเดินทางถึงอำเภอเมืองจังหวัดเลยออสรู้สึกหิวมากซึ่งในตอนนี้ออสเหลือเงินติดตัวทั้งหมด140 บาทในใจของออสอยากกินต้มยำมากแต่ราคาต้มยำอยู่ที่90 บาทถ้ารีบร้อนใจสั่งตอนนี้เขาจะเหลือเงินติดตัวทั้งหมดเพียง50 บาทหรือเขาจะสั่งข้าวผัดกะเพราซึ่งมีราคาเพียง45 บาทสักพักออสก็นึกถึงป้ายไวนิลที่เขามองเห็นผ่านๆตอนที่เขาซ้อนจักรยานของกล้าไวนิลป้ายนั้นเป็นพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ 9ที่มีใจความว่าฉันพูดเศรษฐกิจพอเพียงความหมายคือทำอะไรให้เหมาะสมกับฐานะของตัวเองจริงๆแล้วป้ายพระราชดำรัสป้ายนั้นถือเป็นคำตอบที่ทำให้ออสเริ่มเข้าใจในสิ่งที่ออสได้เจอมาซึ่งฐานะในตอนนั้นของออสคือเด็กหนุ่มหลงทางที่หิวอาหารและมีเงินติดตัวเพียง140 บาทสุดท้ายออสเลือกสั่งผัดกะเพราแทนซึ่งเป็นเมนูที่เขาชอบพอๆกับต้มยำกระดาษและออสทั้งสองซึ่งต่างฐานะกันแต่สุดท้ายเมื่อเราได้เรียนรู้ที่จะทำอะไรก็ตามฐานะของตัวเองเราก็จะมีความสุขตามฐานะของเราได้ไม่ยากสุดท้ายเด็กชายออสจึงเหลือเงินติดตัวทั้งหมด95 บาทพร้อมกับความรู้สึกดีๆบางอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนและพร้อมที่จะออกไปผจญภัยหาคุณแม่ต่อไปพี่ฮะแล้ว3 ห่วง 2 เงื่อนไขล่ะครับ3 ห่วง 2 เงื่อนไขเนี่ยมันเป็นบทสรุปของเศรษฐกิจพอเพียงใช่ไหมล่ะแต่การเดินตามทางสายกลางหรือทำตามฐานะน่ะนั่นแหละเป็นพื้นฐานของทฤษฎีนี้เลยนะอ๋อ